ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้นะคะก็จะพาทุกคนเข้ามาเล่นในเกมโชคลาภคูณ2นะคะในค่าย PG กันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้นะคะพกทุนมาที่800 บาทนะวันนี้พกทุนมาน้อยนะคะทุกคนคะจะมาเริ่มด้วยเบ็ดที่15 บาทดูนะคะว่ามันจะจ่ายให้เราหรือเปล่าแล้วก็ค่อยๆปรับเบ็ดขึ้นไปนะคะ458 บาทนะคะโอ้เฮ้ยโอเคค่ะทุกคนฟีเจอร์เข้านะคะรอบนี้ฟีเจอร์เข้ามาที่8หมุนนะคะมาดูกันว่าจะจ่ายให้เราหรือเปล่าได้แค่ด้านบนและด้านล่างรอบนี้คูณไปเลยค่ะโอ้โหรอบนี้ต้องที่600 บาทค่ะทุกคนเบ็ด15 บาทนะยังหมดให้เรื่อยๆนะคะฟีเจอร์ก็ยังเข้าให้อยู่เรื่อยๆนะคะรอบสุดท้ายโอ้โหทุกคนรอบนี้ได้มาทั้งหมด850 บาทนะคะก็ถือว่าไม่เลวนะคะด้วยเบ็ดที่15 บาทก็ถือว่าโอเคอยู่นะทุกคนเดี๋ยวจะมาลองปรับเบ็ดโอ้โห45ลองปรับเบ็ดดูปังมากๆค่ะพอปรับเบ็ดปุ๊บจ่ายให้ปั๊บได้มาที่ 1,901 บาทนะคะยังจ่ายอยู่ก็มาอีกสิโอเคโอ้โหเต็มแผงไปเลยค่ะทุกคนรอบนี้ได้มาที่ 1,710 บาทนะคะโอ้โหสุดยอดมากๆเฮ้ยโอ้โหเลยยังเข้าให้อยู่นะคะมาอีกแล้วค่ะรอบนี้โอ้โหรอบนี้เบ็ด45 บาทเลยนะทุกคนมาดูกันนะโอ้โหคูณ8เลยค่ะว้าย3,600ทุกคนรอบนี้ยังเหลืออีก5หมุนตัวคูณยังเข้ามาอยู่ค่ะโอ้โหก็ถือว่าจ่ายดีอยู่นะคะเกมนี้รอบนี้นะคะได้มาที่ 4,038 บาทโอ้โหเยอะมากๆค่ะทุกคนคะสุดยอดมากๆยังหมุนไปต่อค่ะเฮ้ยโอ้โหได้มาอีกแล้วนะคะทุกคนเพิ่งหมดไปมาตะกี้แป๊บๆเองเข้ามาให้อีกแล้วโอ้โหมันจะเวอร์เกินไปไหมเนี่ยยังจ่ายให้อยู่ค่ะเคคูณ8ไปสิก็ถือว่าไม่เลวนะคะทุกคนมันก็ยังจ่ายให้อยู่นะ1,352 บาทก็ถือว่าไม่เลวนะคะเอาหมดไปอีกโอ้โหอึ้งไปเลยทุกคนมันเพิ่งหมดไปโอเคมาดูกันรอบนี้จะจ่ายให้เท่าไหร่ขอเยอะๆได้ไหมเฮ้นี่แหละที่ขอได้มาที่ 3,060 บาทนะคะมาอีกขอเรื่อยๆเลยถ้าได้ทั้ง2อันนี้ก็คือจะมีตัวคูณให้เหรอเนี่ยคูณ8รอบสุดท้ายก็ปังอยู่นะโอ้โหรอบนี้ได้มาที่4,970 บาทนะคะโอ้โหสุดยอดมากๆค่ะทุกคนมาอีกรอบนึงรอบสุดท้ายละโอ้โหรอบสุดท้ายก็ปังไปเลยค่ะทุกคนเอาเป็นว่าวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนค่ะถือว่าเราได้กำไรมาก็เยอะพอควรนะคะเราเอาทุนมาที่800 บาทเองนะคะได้มาที่16,185 บาทนะคะอันนี้คือกำไรที่เราได้มานะคะถือว่าวันนี้ก็ดวงของเราโอเคมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะเอาเป็นว่าวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะคะใครอยากให้เล่นเกมไหนสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาได้เลยนะคะเดี๋ยวจะไปไล่ทำคลิปให้นะทุกคนนะเอาเป็นว่าวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ